สวัสดีครับพบกันในช่อง iMod Drive นะครับข้างหลังเราอีกหนึ่งไลน์อัพใหม่ของทาง Ford ประเทศไทยอย่าง Ford Ranger Wolfpack นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดกันสำหรับตัว Ranger ราคาไม่ถึงล้านแต่ได้ออปชั่นแล้วก็สีแล้วก็รายละเอียดของตัวรถเนี่ยที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆครับกับราคาเริ่มต้น 949,000 บาทเป็นราคาช่วงแนะนำนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดกันว่าจะเป็นอย่างไรไปเราชมกันได้เลย Ford Ranger Wolfpack นะครับมาด้วยกันทั้งหมด2รุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็นตัวขับ2นะครับราคาเปิดตัว 949,000 บาทนะครับจากราคาปกติ 999,000 บาทเนาะแล้วก็ตัวขับ4เนี่ยจะราคา 1,89,000 บาทนั่นเองครับสีตัวถังมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด4สีนะครับสีขาว Arctic White สีดำ Absolute Black สีเทา Common Grey อันนี้ต้องเพิ่มเงิน 10,000 บาทแล้วก็สีเขียว Traction Green ก็ต้องเพิ่มเงิน 10,000 บาทเช่นเดียวกันครับดีไซน์ทางด้านหน้าครับดุดันตามสไตล์ Ford Ranger อยู่แล้วเนาะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นธีมที่เขานำมาให้ดูกันนะครับจะเป็นโทนเขียวออกเขียวมะนาวก็ดูสวยตัดกันกับสีเทาคอมมันเกรย์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเนี่ยจะเป็น Daytime Light รูปตัว C นี่ตามคอนเซปต์ของ Ford Ranger ยุคใหม่นะครับไฟตรงนี้เปิดไฟสูงตามอัตโนมัติจะเป็นแบบ Reflector นะครับเป็นLED นั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นหลอดไส้นะแล้วก็เนี่ยเห็นปะมีตัดเส้นสีเขียวมะนาวสวยมากๆเลยกระจังหน้าตรงนี้ทำมาเป็นสีปัดกึ่งเงานะครับแล้วก็กระจังหน้าทางด้านหน้าตรงนี้จะทำมาเป็นสีดำกลอสนั่นเองครับทางด้านล่างชุดกันชนก็เป็นแบบปกตินะครับผมไฟตัดหมอกก็จะเป็นแสงสีส้มนะครับอาจจะไม่ใช่ LED เหมือนรุ่นพี่เนาะดีไซน์ลายล้อครับก็ดุดันตามสไตล์ Ford แบบนี้เลยนะจะเน้นโทนดำครับแล้วก็ตัดกาสีเขียวมะนาวสวยๆแบบนี้เลยขนาดยาง 255/70R17 นะครับทางล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังเนี่ยจะเป็นไซซิ่งเดียวกันเลยส่วนเรื่องระบบเบรกนะครับด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบดรัมเบรกนั่นเองแผ่นเพจทางด้านข้างตัวรถนะครับตัดสีดำกลอสแบบนี้เลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีฟอนต์เขียนอะไรเนาะแล้วก็กระจกมองข้างครับชิ้นงานตรงนี้จะเป็นชิ้นงานสีดำที่ค่อนข้างเข้มกว่าทางด้านล่างตรงนี้นะครับมีไฟเลี้ยวให้แต่ว่าตัว Blind Spot เนี่ยอาจจะไม่ได้มีมาให้ในรุ่นนี้เนาะแล้วก็ทางด้านล่างครับตรงนี้อาจจะไม่ได้มีกล้องแล้วก็ไม่ได้มีตัวไฟให้นะครับมือจับประตูจะเป็นชิ้นงานพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้นะครับที่มีระบบล็อกมาให้นี่เห็นไหมทั้งสองฝั่งเลยนะครับบันไดข้างนี่มีมาให้นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างสูงครับแล้วก็คันนี้สามารถลุยน้ำได้สูงสุดคือ800มิลลิเมตรนั่นเองครับเพราะว่าตัวกราวเคลียร์แลนด์ของเขาเนี่ยสูง229มิลลิเมตรเนาะระยะฐานล้อครับเพื่อนๆดูนี่ตามสไตล์รถยนต์ของทาง Ford Ranger นั่นเองก็ 3,270 มิลลิเมตรคือกว้างแน่นอนสำหรับผู้นั่งตอนหน้าแล้วก็ตอนหลังแบบนี้นะพวกชุดกรอบเฟรมก็จะเป็นชิ้นงานสีดำแบบนี้นะครับปัดกึ่งเงานี่แล้วก็จะตัดด้วยสีตัวถังแบบนี้นั่นเองครับนี่เห็นปะจะค่อนข้างแตกต่างกันนะแล้วก็ตรงเนี้ยโลบาร์โอ้โหแข็งแรงมากๆเป็นชิ้นงานเหล็กแบบแน่นๆแบบนี้เลยออกมาจากทาง Ford ประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็มีบันไดข้างให้เวลาเราก้าวขึ้นลงรถหยิบของง่ายๆสะดวกนะครับดีไซน์ไฟท้ายครับเป็น LED นะครับผมแต่ว่าไฟเลี้ยวไฟถอยยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่เนาะแล้วที่เพื่อนสังเกตตรงนี้จะหายไปก็คือตัวที่เป็นเรดาร์นะครับแจ้งเตือน Blind Spot เนาะชุดกันชนบันไดทางด้านหลังเนี่ยก็เอาเป็นชิ้นงานสีดำแบบนี้นะครับตัดกับตัวถังได้ดีมากๆจะมีเฉพาะสติกเกอร์ที่เป็นเพจเขียนว่า Wolf Track สีเขียวมะนาวสวยมากๆเลยแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ครับมือเปิดแล้วก็กล้องถอยจะอยู่ตรงนี้นะการเปิดครับชึบนี่โหแต่ผมบอกอย่างนี้ว่าตัวฝาท้ายเนี่ยอาจจะไม่มี Easy Lift ให้นะครับก็คือเป็นตัวผ่อนแรงให้นะอันนี้ก็ค่อนข้างหนักประมาณนึงนะครับแล้วก็จะมีที่เสียบสำหรับช่างอยู่แล้วนะครับมาให้เนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเพื่อนๆจะได้แบ็คไลเนอร์ของ Ford มาเลยนะครับมีที่แขวนของมีที่มัดของให้อะไรตามปกติแต่ว่าช่องจ่ายไฟทางด้านหลังนะครับอาจจะไม่มีให้นั่นเองครับผู้นั่งตอนหลังครับเนี่ยเห็นปะการเปิดปิดของรถยนต์ Ford ค่อนข้างแน่นแล้วก็ดูเข้มแบบนี้นะตรงนี้จะชิ้นงานพลาสติกครับแล้วก็ตรงนี้เป็นชิ้นงานขึ้นรูปพลาสติกเหมือนกัน
ตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังมานะครับแล้วก็ทริมการเดินได้เนี่ยก็จะเป็นโทนเดียวกันเลยมือเปิดประตูของเขาครับกระจกน่าจะเป็นไม่ออโต้นะครับน่าจะออโต้เฉพาะบานหน้าเนาะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำครับดีไซน์ของตัวเบาะครับก็ค่อนข้างกว้างประมาณหนึ่งเลยมีมือจับขึ้นลงรถนะครับแล้วก็ทริมเนี่ยเขาพยายามทำเป็นทูโทนครับเป็นสีเทาดำตัดกับหลังคาทางด้านบนเนี่ยเป็นสีครีมสีเบจนะครับมีที่แขวนของให้ทางด้านหลังเนาะแล้วก็มีที่นี่ครับนี่ที่วางแขนแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำ2 สล็อตนั่นเองครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับจะเป็นช่องแอร์2ช่องมีช่องเสียบ USB Type C แล้วก็ Type A มาให้นะผู้นั่งตอนหน้าฝั่งซ้ายครับอันนี้ดีนะเขามีให้ระบบบล็อกมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยทางด้านหน้าจะเป็น One Touch เนาะแล้วก็ที่เปิดที่วางของโน่นนี่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ทางด้านนี้นะครับผมแล้วก็ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ด้วยช่องแอร์ดูดันตามสไตล์ฟอร์ดแล้วก็ตัดมาสีดำกลอสแบบนี้นะครับที่วางของตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้ให้ตัวหุ้มยางมาให้นะครับแล้วก็ชิ้นงานพลาสติกขึ้นรูปทางด้านบนเนาะที่เก็บสัมภาระตรงนี้อาจจะไม่ได้มีตัวไฟหรือว่าซอฟต์โคสมาให้นะครับดีไซน์ของตัวเบาะเนี่ยผมต้องบอกว่าเขาทำมาเป็นทูโทนนิดนึงนะครับก็คือตรงเนี้ยจะตัดสีแล้วก็จะมีชิ้นงานที่ปักว่าวูฟแท็กสีเขียวมะนาวสวยมากเลยตัวเบาะเนี่ยใหญ่แล้วก็ตามสไตล์คนขับฟอร์ดอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีอาจจะรูปร่างใหญ่เหมือนผมอะไรอย่างนี้เนาะการปรับเบาะเนี่ยปรับเอนจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันฝั่งผู้ขับขี่ครับการปรับกระจกล็อกประตูนี่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็การปรับเบาะเนี่ยจะเป็นการปรับแบบแมนนวลนั่นเองครับยกขึ้นได้ปรับเอนได้ครับแล้วก็เลื่อนหน้าถอยหลังได้ตามปกติเลยนี่แบบนี้นะแล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแบบปกตินะครับแล้วก็การปรับโหมดของระบบไฟอยู่จากตรงนี้ปุ่ม Engine Start Stop นะครับแล้วก็นี่ที่วางแก้วน้ำมาดูดีไซน์ภายในกันนี่ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็ทำมาทรงสไตล์ฟอร์ดอยู่แล้วนะครับการคอนโทรลควบคุมง่ายแล้วก็น้ำหนักกำลังดีเนาะมีปุ่มควบคุมครับก็คือระบบคำสั่งเสียงเพราะว่าคันนี้รองรับ Sync 4A ด้วยนะแล้วก็การปรับของตัว Cruise Control มีมาให้นะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ Active นะแล้วก็การปรับของตัวหน้าจอโน่นนี่นะครับหน้าจอเรือนไม้ของเขาเนี่ยก็อินเทอร์เฟซสวยงามตามสไตล์ฟอร์ดอยู่แล้วนะครับที่มีบอกค่าต่างๆมาให้นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นอนาล็อกนั่นเองครับทางด้านจอกลาง12 นิ้วครับคมชัดแล้วก็รองรับการใช้ Apple CarPlay Auto แบบไร้สายนะครับนี่การใช้งานค่อนข้างลื่นไหลแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยเนาะช่องแอร์ครับการปรับอุณหภูมิหมุนนู่นนี่ทำได้อย่างรวดเร็วครับเพราะว่ามันเป็นแบบแมนนวลนะครับที่สะดวกผมว่าการใช้งานมันค่อนข้างเวิร์กสำหรับคนที่อยากจะต้องการปรับบ่อยๆปรับเร็วๆนะครับทางด้านล่าง USB Type C แล้วก็ USB Type A นะฮะตรงเนี้ยจะเป็นช่องใส่ของปกตินะครับอาจจะไม่ได้มีตัวที่เป็นแท่นชาร์จไวเลสมาให้นะครับนี่คันนี้เรารีวิวตัวขับ4อยู่เนาะเพราะว่าเขามีปุ่มที่ปรับ 2 High 4 High แล้วก็ 4 Low นั่นเองครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเขาจะมีระบบ Deep Lock หลังมาให้ด้วยนะเนี่ยการปรับ Deep Lock จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ Traction Hill Descent มีมาให้ Auto Start Stop นะครับผมแล้วก็ปรับของตัวโหมดนั่นเองครับตัวโหมดการขับขี่ก็จะมีโหมดปกติโหมดประหยัดครับโหมดลากพ่วงแล้วก็โหมดถนนลื่นนั่นเองนี่ให้มา4โหมดด้วยกันโอเคถัดมาครับตัวเกียร์10 สปีดของเขานะครับที่จะพ่วงกับตัวชุดขับเคลื่อนที่เขามีการปรับจูนให้เหมาะสมตามสไตล์ Ford ยุคใหม่นะครับแล้วก็การคอนโทรลควบคุมนี่ระบบเกียร์อยู่นี้นะครับอยากจะแมนนวลก็ได้ที่วางแก้วอันนี้วางสายใหญ่ได้นะครับตัวเบรกมือเนี่ยอาจจะเป็นคอมาแบบนี้อยู่นะครับในการเปิดนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮมาให้นั่นเองครับที่พักแขนทางด้านบนเนี่ยตรงนี้จะเป็นชิ้นงานพลาสติกหมดเลยนะครับแล้วก็ทางด้านในมี power LED มาให้แล้วก็การคอนเนคกับคีย์กุญแจนั่นเองครับการปรับพวงมาลัยปึ๊บดึงเยอะอยู่แล้วตามสไตล์ฟอร์ดนะครับอันนี้คือให้มาดีมากๆเลยมีมือจับก้าวขึ้นลงรถทั้ง4ตำแหน่งเนี่ยคือให้มาครบแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บมีที่ส่องให้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีไฟมาให้นะที่วางแว่นครับมีมาให้เนาะแล้วก็ตรงนี้กระจกตัดแสงแบบแมนนวลนั่นเองการเปิดไฟ
นี่ก็จะเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับเป็นแสงคูลไว้นั่นเองครับแล้วก็ตรงนี้มีกระจกให้เช่นเดียวกันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Ford Ranger Wolf Pack น่าสนใจใช่ไหมถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายของทาง Ford ได้ตามโชว์รูมทั่วประเทศไทยเลยเนาะไงวันนี้นัดจาก iWatch Drive นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้าบ๊ายบาย